Good morning, student. How are you today? I miss you. I'm fine, thank you. And you? คิดถึงนะคะ เมื่อวานเราเจอกันวันนี้เจอกันอีกครั้งที่2ของสัปดาห์นี้นะคะ ครั้งที่11แล้วนะคะ ยังคงเป็นยูนิตเดิมค่ะ Unit 3 อ่านเลยค่ะ Unit Nature บางคนรู้ทางแล้วอ่านเลยค่ะ ไม่มีอะไรเยอะค่ะทวนของเก่านิดนึง วันนี้ตัวชี้วัดเพิ่มมา1ข้อนะคะ ข้อแรกพูดโต้ตอบได้นะคะ ข้อที่2พูดขอและให้ข้อมูลได้ และข้อที่3ลองทายสิคะว่าจะเป็นอะไร ในเมื่อเราเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับวิชาวิทยาศาสตร์ด้วยบอกคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นได้นะคะวันนี้จะมีคำศัพท์มาเพิ่ม แต่เดิมต้องเรียนคำว่าอะไรกันได้ไหมคะมี river เป็นเรื่องเกี่ยวกับเลขนะคะ rock tree leaf flower เป็นเรื่องผสมผสานระหว่างภูมิศาสตร์คือภูมิประเทศรอบตัวกับวิชาวิทยาศาสตร์ที่เป็นเรื่องของธรรมชาตินะคะก็จะมีในบทนี้วันนี้มีคำศัพท์มาเพิ่มอีกนะคะคำศัพท์เดิมค่ะอ่านเลยค่ะอ่านคล่องเขียนคล่องค่ะ lake flower รูปนี้ค่ะย้ายที่แล้วค่ะคุณครูย้ายที่แล้ว tree นะคะ tree flower lake rock River river leaf นะคะปกติแต่ละบทเรียนนะคุณครูจะเอาคำว่า lake มาก่อนแต่เมื่อวานนี้ไปย้ายที่มาแล้วค่ะเด็กๆที่อ่านเก่งนะคะเราจะไม่จำจากภาพเดิมภาพไหนมาสลับที่ย้ายที่ก็ต้องรู้ความหมายนะคะต้องรู้ความหมายค่ะจำเป็นเดิมที่พ่อบอก vocabulary คำไหนออกก่อนอ่านก่อนนะคะคำว่า flower lake Lock. tree นะคะวันนี้คือเมื่อวานคุณครูยกคำศัพท์มาทั้งแถบเลยวันนี้มาทีละคำนะคะพลิกคำไหนอ่านคำนั้นนักเรียนจะคล่องขึ้นค่ะนักเรียนสามารถทำเกมเล่นที่บ้านง่ายๆได้นะคะคือเอากระดาษมาตัดเป็นคำศัพท์แบบนี้แล้วก็เขียนนะคะวิธีการช่วยเหลือตัวเองที่บ้านนะคะแล้วก็เขียนคำศัพท์แล้วก็หยิบไปหยิบมาแล้วลองอ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะคะก็ได้เหมือนกันนะคะเราเล่นที่บ้านไม่ต้องออกไปไหนนะคะเพื่อความปลอดภัยนะลูกนะโครงสร้างคำศัพท์ยังคงเหมือนเดิมนะคะในบทเรียนนี้ grammar is it a flower ค่ะอ่านเลยค่ะ grammar yes it is no it isn'tคำถามค่ะอ่านคำถามเลยค่ะ is it a lake is it a lake คำตอบค่ะ yes it is โครงสร้างไม่มีอะไรยากนะคะ ถ้าประโยคคำถามถามว่าใช่หรือไม่ใช่ ถ้าตรงกันกับภาพก็ตอบ yes it is รูปนี้ค่ะคำถามคือ Is it a river? คำตอบค่ะ No, it no it isn't isn't. No, it isn't. รูปนี้ค่ะคุณครูตัดบางส่วนออกไปแล้ว เอาสั้นๆประโยคนี้คือ It It is a is a leaf. leaf คำตอบค่ะ Yes, it is. is. Yes, it is. รูปนี้ค่ะคำถามค่ะอ่านเลยค่ะ Is it Is it a a flower? flower คำตอบค่ะ No, it isn't. no it isn't รูปนี้ค่ะ ที่ไหนเอ่ย River river square จากคำว่า river river คือคำถามค่ะ is it a river a river? Is it คำต a อบค่ะ river? คำตอบตอบว่ายังไงคะ Yes. yes it it is yes it is คำนี้ค่ะคำถามค่ะ Is it Is it a Is it lake? a lake L-A-K-E lake
คำมันนักเรียนสังเกตนะคะ วันนี้จะมีคำศัพท์อีกหนึ่งคำที่เกี่ยวกับน้ำนักเรียนจับภาพให้ได้ว่า river คือสองฝั่งขนานกันตลอดทางนะคะ แต่คำว่า lake จะมีพื้นที่ปิด และเดี๋ยววันนี้มีอีกหนึ่งภาพค่ะเดี๋ยวไปดูสังเกตเอานะคะคำนี้ค่ะคำว่าอะไรคะ No, it is. No, Ocean. it isn't. Isn't. รูปนี้ค่ะคำถามค่ะ Is it a tree? Is it a tree เสียงเนี้ยชอบมากเลยค่ะ Is it a tree เสียงสูงให้ได้นะคะคำตอบค่ะ Yes, Yes it is Yes, it is. รูปนี้ค่ะคำถามค่ะ Is it a leaf? Is it a leaf คำตอบค่ะตอบยังไงดีคะชยพลจะตอบอะไรดีคะรูปนี้ No, it isn't. No it isn't เอาอย่างคุณ ขอเสียงผู้หญิงค่ะอ่านคำถามค่ะ Is it a log? Is it a rock ถูกได้แล้วนะคะคำตอบค่ะ Yeah. Yes, it is. Yes it is Yes it is Yes, it is. คำถามค่ะดูที่ใครจะเป็นคนถาม คุณผู้ชายค่ะ for the Is boy it a river? Is it a river the girl answer ผู้หญิงตอบค่ะ No, it isn't. No it isn't นะคะ No it isn't รูปนี้ค่ะ ชื่อเฉพาะของเขาชื่ออะไรนะคะจำได้ไหม Rose. Rose R O S E Rose นะคะ Rose. Rose Rose. คำนี้ค่ะคำถามค่ะ ผู้หญิงถามเลยค่ะ Is it a flower? Flower. Is it a flower Yes, it is. Yes, it it is. is. ตรงนี้บอกอะไรกับให้คุณครูทราบบ้าง ตัวนี้จะบอกให้คุณครูทราบว่า เด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายอ่านคล่องหรือยังนะคะ อ่านบ่อยๆจะคล่องขึ้นนะคะ จะคล่องขึ้นเสียงก็จะเริ่มมาแล้วค่ะเสียงสูงนะคะ เสียงท้ายประโยคจะเป็นเสียงสูงคำถามค่ะผู้ชายค่ะ for boys Is it a leaf? Is it a leaf คำตอบค่ะ It is a leaf. No it isn't No. เรียนภาษาอังกฤษต้องขยันออกเสียงนะคะมาแล้วคุณครูเอารูปเอาคำมาก่อนเลยคำนี้อ่านว่า Caterpillar. caterpillar ต่อไปค่ะ Ladybug. ladybug Snail. snail Beetle. beetle นะคะ Beetle. ตัวในรูปมันสวยทุกตัวเลยนะคะ สัตว์ตัวนี้มีพิษไหมมีพิษไหมคะ Maybe. ไม่มีพิษนะคะไม่มีพิษ Maybe. คำถามค่ะ for the Is boy it a caterpillar? is it a caterpillar Yes. yes it is ถ้าตอบ yes ถามเด็กผู้หญิงค่ะ รูปที่ออกมาเป็นรูปอะไรคะ Caterpillar. caterpillar เป็นรูปหนอนผีเสื้อนะคะ caterpillar นอนผีเสื้อ ใช่ไหมคำถามค่ะ ผู้หญิงถามค่ะ Is It it is a a ladybug. is it a ladybug คำตอบค่ะ No. No, it isn't. ถ้านักเรียนไม่ใช้คำว่า ladybug เปลี่ยนเป็นอะไรได้บ้างคะ ยังไง เปลี่ยนเป็นคำอื่นได้ไหม ไอ้ได้ไหม It is a beetle. is it a beetle ได้นะคะคุณค่ะมีค่ะ Nigga know it. is it a beetle ได้อะไรได้อีกคะ It is a snail. is it a snail มีใครจะลองตอบคะ and เอาคำว่า and มาใช้เมื่อเดี๋ยวลืม is it an An octopus. An octopus ได้นะคะ Is it an alligator? is it an alligator นักเรียนคะวิธีการเทคนิคทำให้เราจำคำเก่งก็คือคำที่มันยากๆอ่ะพยายามเอาเข้ามาใช้ด้วยค่ะ ถ้าเกิดนักเรียนเอาแต่คำว่า and ง่ายมีแค่3ตัวอักษรเราก็จะจำได้แค่3นะคะลองเขียนคำยาวๆ caterpillar alligator พอเราใช้บ่อยๆเราจะจำได้เองนะคะ Caterpillar. Alligator. ตัวที่เขียนยาวๆยากๆอ่ะนะคะคำถามค่ะ คุณผู้ชายค่ะ for the boy is it It is a Is it a ladybug. ladybug คำตอบค่ะ Yes. yes it is ถ้าตอบ yes รูปเป็นรูปอะไรคะ ladybug. ladybug นะคะ ladybug รูปนี้ค่ะมาแล้วรูปมาแล้วคำถามถามว่า Is It a is a butterfly. butterfly. คำตอบค่ะต้องตอบว่า Butterfly. No. No, it no isn't. it isn't no it isn't
คำถามค่ะ is Is it it a snail? is it a snail คำตอบค่ะ yes it is รูปที่ออกมาเป็นรูป รูป หอย snail ทากนะคะหอยทากจะ เป็ เป็น น รูปหอยให้ก็ไม่ทันแล้ว เดี๋ย นะ ว คะ รูปนี้ค่ะ รูปเดิมค่ะคำถามถามว่า is Is it it an an octopus octopus? คำตอบค่ะ no it isn't ตรงนี้ให้สังเกตนะคะ อย่าเพิ่งลืมเขานะคะ ถ้าใช้ and นำหน้าจะนำหน้าตัวอักษรที่เป็นเสียงสระ เช่น a e o A a e i o นะคะ u เป็นเสียงยอยักษ์ u ไม่เอานะคะ เพราะ u เป็นเสียงยอยักษ์ อ๋อ u ยอ o u a o a a e o e i o สระ i o o สระ o แอนจะใช้นำหน้าคำศัพท์ที่ A-E-I-O เสียงออ่างเนี่ย เอาแค่ นะคะ นี้ A E I O จำได้ตั้งแต่วันนี้ก็ดีนะคะ จะได้ใช้ได้ตลอดการคำถามค่ะ is it a beetle คำตอบค่ะ Yes it yes is it is รูปภาพต้องเป็นรูป รูปดวงรูป beetle beetle นะคะ beetle รูป beetle คำถามค่ะ Is it a bee? is it a bee คำตอบค่ะ No It no it isn't ขอคำถามตัวอย่างคำถามที่ไม่ใช่คำนี้ค่ะ ถามอะไรได้อีกคะ ใครจะลองตอบ ใครจะลองถามดู Is it a chameleon? is it a chameleon is it a chameleon ลืมได้ยังคะ chameleon นะคะ chameleon คือตัวอะไรคะ chameleon คือตัว Is it a rock? Is it a rock? นะคะ ถ้าเป็นสัตว์ก็ลองถามเกี่ยวกับสัตว์นะคะ มีอีกเยอะนะคะ มีอีกเยอะ คำถามประโยคนี้ค่ะ เมื่อวานลืมแล้วหรือยังคะ ลืมหรือยัง อ่านว่าอะไรคะ See you later. see you later คำตอบค่ะ Have a nice day. Have a nice day. have a nice day สังเกตเครื่องหมายนะคะ เครื่องหมายที่ใช้ได้มีมาเพิ่มอีกหนึ่งตัว เรียกว่า exclamation นักเรียนจำไม่ได้ก็ยังไม่เป็นไรนะคะ ใช้วิธีการจำแบบเด็กๆ เป็นจำเครื่องหมายตกใจก็ได้ค่ะsee you later คำตอบค่ะ have a nice day Have a nice day. Have a nice day. เดี๋ยวนิดนึงเห็นอยู่ลืมคำศัพท์ตรงนี้ไปแล้วหรือยังคะบทเรียนนี้เป็นบทเรียนที่1คำศัพท์มีคำว่าอะไรบ้างคะคำแรก Rock. คำที่สองค่ะ Toaster. poster Toaster. Voices. Voices. Nice Nice stand. day. nice stand ลองดูนะคะคำว่า rock แปลว่าอะไรคะจำได้ไหม ผม Home ใช่ไหมคะ poster ภาพโปสเตอร์ poster คราวนั้นเอาภาพ poster อะไรมาให้ดู เรื่องโควิด เรื่องโควิด -19 นะคะโควิด -19 นะคะตอนนี้ก็แพร่ระบาดจนเราเปิดเรียนกันไม่ได้นะคะ toy chest คืออะไรคะ 19หีบเก็บของเล่น ที่เก็บของเล่นนะคะรังใส่ของเล่นบางคนก็เป็นกล่องเป็นตะกร้าเป็นกระเช้าอะไรก็ได้นะคะ แต่เก็บให้เป็นที่ อะไรก็ได้ เป็น ที่ ทาง ใช้ nice stand โต๊ะข้างเตียง โต๊ะข้างเตียงนะคะยังจำได้อยู่ ข้าง เก่งมาก ที่มีลิ้น ชั้น ชั วาก งของ ชั้นวางของนะคะ เป็นโต๊ะข้างเตียงนะคะคำถามค่ะผู้ชายถามเลยค่ะ See you later ผู้หญิงค่ะ Have a nice day. Have a nice day again please see you later ไปแล้วเดี๋ยวกลับมาก่อน เมื่อกี้ต้องใช้เครื่องหมาย ไปใหญ่เลยคุณครูต้องย้อนกลับ ต้องย้อนกลับใช่ไหมคะแหมเนี่ยมันเส้นอย่างนี้แหละ ตรงนี้ ผู้ชายค่ะ for the boy Have a nice day ต้องใช้เครื่องหมาย See you later. See you ใช่ later. have a nice day นะคะ เก่งมาก Have a nice thank day. you very much ตรงนี้นะคะ have a nice day นะคะ จะต้องใช้เครื่องหมาย exclamation นะคะ ตรงนี้ค่ะ ประโยคนี้จำได้ไหมคะ ได้ค่ะ อ่านว่า What what is it คำตอบคือ I'm not sure. I'm not sure. ไปดูคำศัพท์ค่ะคำศัพท์นี้อยู่ในบทเรียนที่2จำได้ไหมคะ vocabulary มีคำว่าอะไรบ้างคะ And bee butterfly spider ant bee butterfly spider นะคะ spider ตรงนี้จะบอกให้นักเรียนรู้ว่าทำหน้านี้เสร็จนักเรียนต้องมาฝึกหัดในหน้าที่89นะคะ what is it คำตอบคือ I'm not sure ประโยคคำถามที่เกี่ยวกับรูปภาพนะคะ ถามได้หลายแบบ ในที่นี้เขาใช้คำว่า what is it ใช้ it นำหน้านะคะ เวลาตอบก็ต้อง it นำหน้าเหมือนกันถ้าใช้ this
ก็ตอบ it นำหน้าได้นะคะ สังเกตคำถามให้ดีค่ะคำถามของคุณผู้หญิงค่ะ for the girls what is it What is it ผู้ชายตอบเลยค่ะ I'm not sure I'm not sure แล้วเรียนต้องหัดพูดทั้ง2ประโยคนะคะทั้ง2ประโยคเลย แต่ในรูปนี้คุณครูให้แสดงให้เห็นว่าเวลาสนทนาเนี่ยจะต้องมีคน2คนคุยกันนะคะ ผู้หญิงถามผู้ชายตอบหรือผู้ชายถามผู้หญิงตอบผู้ชายถามสิคะผู้ชายถามเลยค่ะ for the boys the boys ถามประโยคนี้ค่ะ What What is is it ค่ะ What ตอบ is ว่า I'm not sure I'm not sure สังเกตนะคะคำนี้ s ก็จริงแต่ออกเสียงเหมือนเสียงชอช้าง I'm not sure I'm not sure what is it what is it I'm not sure คือไม่แน่ใจ sure ไม่แน่ใจ บางที ฉัน ก็ ไม่ ใช้ แน่ใจ สั้นๆได้นะคะ sure are you sure เธอมั่นใจไหม I'm not sure ฉันไม่มั่นใจเลย I'm sure มั่นใจนะคะรูปอะไรคะรูปนี้ What ปลาดาว is นะคะ what is it คำตอบคือ I'm not sure I'm not sure คือไม่แน่ใจว่าเรียกว่าตัวอะไรนะคะ สกายฟิต ฟิตตัวอะไร Starfish ตาฟิต รูปนี้ค่ะอีก1รูปค่ะ ประโยคคำถามมาแล้วค่ะคำถามถามว่าอะไรคะเป็นคำขอร้องนะคะ hear me Can you hear me yes Can you hear me Yes of course Yes Yes of ก็เลยสังเกต course ได้ว่าทำให้หรือไม่ทำนะคะดูจากคำว่า yes ถ้า yes เราได้ว่าพฤติกรรมที่ผู้หญิงคนนี้พูด Can you help me Yes of course คือยินดีที่จะช่วยเหลือ ไปดูคำศัพท์นะคะคำศัพท์ในบทเรียนนี้ที่เราผ่านมา vocabulary คำแรกคืออะไรคะ caterpillar caterpillar ต่อไปค่ะ ladybug ladybug snail beetle นะคะ beetle คำถามค่ะ Can you help me Can you help me คำตอบค่ะ Yes of course Yes of course ผู้ชายลองพูดสิคะผู้ชายลองพูดสิคะประโยคแรก Can you help me Can you help help me? me Yes of course นักเรียนคะคุณครูขอฝากไว้นะคะ ถ้านักเรียนสามารถจำคำได้ Can you help me เสียง P ตัวท้าย Yes of course Yes of course Yes of course เราก็ไปหัดเสียงท้ายคำนะคะ Can you help me Yes of course นะคะเสียงภาษาอังกฤษจะมีเสียงซูซาบางทีมีเสียงเสิร์ฟนะคะตัว S ตัว F อย่างเงี้ยนะคะเราต้องใช้ Yes of course การบ้านเมื่อวานนี้ที่เราทำกันไปนะคะเมื่อวานนี้นะคะมีให้เลือก Can you help me เลือกข้อไหนคะมี you can กับ can you Can you help me คำว่า you can เป็นประโยคบอกเล่านะคะก็จะไม่มีเครื่องหมายคำถามแต่คำว่า can you เป็นประโยคคำถามนะคะ Can you help me คำตอบมี2คำค่ะ off กับ on ตอบว่า yes of course yes of course ต่อไปค่ะประโยคนี้ค่ะอ่านโจทย์ก่อนค่ะ look and read อ่านให้คุณครูฟังห Look น่อย and read write and say and say อันนี้สั่ง4อย่างเลยนะคะเนี่ย look คือให้ดู read คือให้ อ่าน write เขียน say ฟัง say คือพูดนะคะฟังคืออ่านเขียนนะคะประโยคที่1ค่ะที่เขาให้เรามาเติมคืออะไรคะอ่านให้ฟังเลยค่ะ yes See you later นี่ค่ะตรงนี้ค่ะตรงนี้ในตัวเลือกค่ะ yes of course ประโยคที่2ค่ะ Have a nice day ประโยคที่3ค่ะ What is it What is it ตรงนี้พูดว่า see you later คนที่จะมาคู่กันประโยคที่จะคู่กันคืออะไรคะ Have a nice day Have a nice day ตอนนี้คุณครูยังไม่ทันได้เปลี่ยนตรงนี้ค่ะ I'm not sure ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรคะ What is it What is it Can you help me Yes of course Yes of course นักเรียนสามารถเขียนประโยคสนทนาที่ถูกต้องเอากระดาษแข็งกันได้ค่ะวิธีการเล่นง่ายๆที่บ้านได้เลยช่วยตัวเองนะคะฝึกตัวเองก็คือเอากระดาษการ์ดแข็งที่เป็นการ์ดงานแต่งงานบวชอะไรได้หมดนะคะเขียนด้านหลังนะคะเขียนประโยคที่เราจับคู่กันนี่ค่ะแล้วเราก็คลุกจับคู่ฝึกเล่นเองที่บ้านนะคะก็ลองดูก็ได้นะคะก็คืออยากให้ทำแต่เราต้องทำตอนที่เราเจอพบหน้ากันในวันเปิดเรียนนะคะตอนนี้ทำไม่ได้นะคะผมขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับเชิญครับรูปอะไรครับนี่มาของใหม่มาแล้วนะคะทะเลค่ะทะเล Ocean Is it a lake
it isn't. No, it isn't. Is it a river? No, No, it isn't. No, it isn't. What is it? What is it? What is it? It is A sea? is ถ้าไม่แน่ใจตอบว่าอะไรคะ An ocean. ถ้าไม่แน่ใจตอบว่า I'm not sure. I'm not sure นะคะอันนี้ให้ดูรูปค่ะ อันนี้เป็นรูปของจริง คราวนี้เป็นรูปที่มาจากหนังสือเรียนค่ะ หน้าตาแบบนี้ รูปที่มาจากหนังสือเรียนเป็นแบบนี้นะคะใช้คำว่า ocean อ่านสิคะ ocean Ocean. Ocean. โครงสร้างประโยคใหม่ค่ะ this is an ocean It is an ocean. this is an ocean มีคำว่า and เพิ่มอีกหนึ่งคำแล้วนะคะ an ocean this is an ocean รูปนี้ค่ะ รูปอะไรคะ Oh. what is it ถ้าไม่แน่ใจตอบเลยค่ะ ตอบประโยคว่า I'm not sure. I'm not sure. ถามก่อนว่าเล็กหรือใหญ่ or small ใหญ่ big. big It's a mountain. รูปนี้ค่ะ นี่คือรูปเป็นหนังสือนะคะคือครูเอารูปมาเทียบเคียงคู่กันนักเรียนจะได้เห็นว่าคือรูปอะไรคำถามค่ะคำศัพท์ค่ะ mountain Mountain. mountain แล้วครับเจอแล้ว ประโยคค่ะ เจอแล้ว this is a mountain หน้าที่30 ที่ this is a 30 mountain เลยค่ะ แล้ว this is ก็ a มี mountain เนินนิด This is a ต่อไปค่ะ รูปต่อไป เนินด้วย รูปนี้ค่ะ Mountain. is it a lake No, no it isn't is it a river no, it isn't. is it an ocean No, it isn't. No, it isn't. What is it? what is it It is a hill. river. Hill. รูปนี้ค่ะสังเกตนะคะ มันจะมีเขาเรียกว่าร่องเขานะคะ is a valley valley แล้วก็มีอีกคำหนึ่ง this is a valley นะคะ มี จะ คำ สัง หนึ่ง เก เป็ ต น ยังไงล่ะคะ เนิ ถึ น งจะ เขา จำได้ เล็ก เป็นร่องเขานะภูเขาสองฝั่ง ๆ นะคะ แล้วก็มีร่อง ร่อง น้ำตรงก ก็ ลาง ร่อง นะคะ ระหว่างร่องต ต ร รง งกลางมันทำอะไร นะคะ อันนี้คือเนินเขา ตรงกลางมันทำอะไร นี่คืออะไรคะ ฮิลเนินเขา what is it เนินเขาเล็ก รูปนี้นะคะคุณครูเอามาเทียบ โท เคียง ร ให้ ศัพท์ ดู ให้มันคุยกับป้อมเล เป็ ย นรูปอะไรคะ ๆฮิล hill H I L L hill this is a hill นะคะ this is a hill ปิดกล้อง แปล ทำไม เป็น ครั ภา บ ษาไทยว่าอะไรดีคะ เนินเขาครับ เนินเขานะคะ เป็น เนิน เขา เขา ที่ไม่สูงนักนะคะ เนินเขานะคะ ไหนถ้วยข้าว เนินเขาแต่ในขณะที่ ไหนถ้วย mountain ข้าว mountain เป็นยังไงคะภูเขาเหมือนกันเป็นยังไงคะ mountain สูงกว่า สูงนะคะ สูงแล้วขึ้นยากนะคะ แล้วก็ใหญ่ เนินเขาเนี่ยขึ้น ทำไมต้องกิน ได้ ข้าว นะ อ่ะ คะขึ้นได้ เดี๋ยวคุณครูพาไปดูหนังสือเรียนค่ะ ในหน้าที่เท่าไหร่นะคะเมื่อกี้มีคนบอกคุณครูแล้ว 30ครับ30 อันนี้ฟังอีกสักครั้งหนึ่งไหมคะ เอาโทรศัพท์ยื่นไปให้กงบอกว่า อ่า มันจะคุยแป๊บนึง ให้ฟังเสียงนิดนึงนะคะ Listening 18. ฟังเสียงนิดนึง Listen and repeat. เอา See โทรศั you พท์ไปให้ก later. งบอกว่ามันจะคุยด้วย Have a nice day. Have a nice day นะคะนี่ก็เป็นหน้า19ใช่ไหมคะ หน้า19ฟังเสียงอีกหนึ่งครั้งนะคะ ให้ฟังเสียงเฉยๆค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ Listening มันเพิ่งกินข้าวเหรอ 27. Listen and repeat. โอเคนึกว่ามันโกหก What is it? I'm not sure. I'm not โอเค sure นะคะ แล้วก็หน้าที่29ค่ะที่เราดูบทสนทนากันไปเมื่อสักครู่นะคะ อยู่ข้างล่างนี่ค่ะ ให้ฟังบทสนทนาเขาเฉยๆค่ะ Listening 40. Listen and repeat. Can you help me? Yes, of course. Yes of course สังเกตเสียงคำว่า help นะคะ again please Listening 40. คำนี้นะคะ Listen and repeat. Can you help me? Yes. Of course. yes of course นะคะ แล้วเราก็จะไปกันที่หน้า31ใช่ไหมคะ หน้า31ไปดูรูปกันค่ะอ้าว30หน้า30นะคะ หน้า หน้า 30ครับ 30นะคะนี่ 30 รูปนี้ค่ะ ประโยคที่1ค่ะ ให้ฟังประโยคค่ะ listen carefully แล้วเดี๋ยวเราจะติดสติ๊กเกอร์กัน
นะคะสติ๊กเกอร์อยู่ในหน้าที่หน้าข้างหลังอะค่ะนะ Listening 41. Listen, read, and stick. 1, This is an ocean. 2, This is a mountain. อือฮึ 3, This is a valley. 4, This is a hill. listen again ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วครั้งที่สามจะให้พูดตาม Listening 41. Listen, read, and stick. 1, This is an ocean. 2, This is a mountain. 3, This is a valley. 4, This is a hill. the next time repeat พูดตามเลยนะคะ ประโยคที่หนึ่งค่ะ Listening 41. Listen, read, and stick. 1, This is an ocean. this is an an ocean this is an ocean ประโยคที่สองค่ะ ocean คืออะไรคะจำได้ไหม มหาสมุทรค่ะ มหาสมุทรนะคะ 2, This is a mountain. This is a mountain this is a mountain 3, This is a valley. this is a valley valley บางคนจะอ่านเป็นวอลเล่แต่ไม่ใช่วอลเล่นะคะ valley ต่อไปค่ะ สุดท้ายค่ะ 4, This is a hill. this is a hill เนี่ยเอาสติ๊กเกอร์มาติดได้เลยค่ะ สติ๊กเกอร์อยู่ในหน้าไหน คือหนูมีคำถาม หนู นะ ติด คะ เสร็จแล้ว ก็หนูมีคำถาม เชิญครับ ทำไมก็รูปฮิวเขาทำไมเหมือนดินทำไมมันเหมือนเพราะดินน้ำมันเลยอะครับ มันเป็นรูปการ์ตูนนะคะเขาไม่กล้าเอารูปจริงๆมาใช้ไงคะเขาก็เลยเอารูปการ์ตูนมาให้นักเรียนดูนะคะ เดี๋ยวติดสติ๊กเกอร์กันนะคะคุณครูมีส หนู ติ๊กเก ติ อ ด ร์ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วครับ ตีเสร็จแล้วครับตีเสร็จนานแล้วครับตีสบายนานแล้ว ขอทัวร์รูปนี้นิดนึงค่ะ เดี๋ยวไปดูของคุณครูนี่รูปอะไรคะรูปนี้ อะไรเอ่ยจำได้ไหม รูปแรกโอ้ชิต ดูพร้อมกันคุณครูค่ะ รูปอะไรคะเห็น ไหน เห็นของคุณครูไหมเห็นหนังสือคุณครูไหมคะเห็นปะ เห็นครับ รูปอะไรเอ่ยช่วยตอบหน่อยช่วยตอบหน่อยนั่งคนเดียวเหงาค่ะ รูปอะไรคะเนี่ย เมาถึง mountain รูปนี้ค่ะ โอเชียน ocean รูปนี้ค่ะ mountain ต่อไปค่ะ ฮิวเอ้ยว่าเลย valley นะคะ valley ตัว v นำหน้านะคะคำนี้ค่ะ hill นะคะ hill รูปนี้ค่ะคุณครูประโยคที่หนึ่งอ่านว่าอะไรจำได้ไหมคะเมื่อกี้นี้ this is an โอ้ โอเชียน this is an ocean ประโยคที่สองค่ะ this เอ็ is ด a เอ็ดอะเมาถึง this is a mountain ประโยคที่สามค่ะ this is a ดีดอีดอะ this ว่าเลย is a valley ประโยคที่สี่ค่ะ ดีดอะฮิว this is a hill ติดได้ยังคะติดรูปยัง ครับ เสร็จแล้ว ติดแล้วนะคะ ไปดูคุณครู ได้ ค่ะ ได้ รูปที่หนึ่งค่ะ ที่หนึ่งรูปอะไรคะ ocean รูปทะเล เหมือนไหมเหมือนไหมคะ หน้าที่เท่าไหร่ครับ หน้าที่ถ้าหนังสือเรียนหน้าที่30นะคะ สติกเกอร์อยู่ที่ท้ายอะลูก มีใครยังไม่เจอสติกเกอร์ไหมคะ ท้ายสุดเปิดจากหลังออกมาค่ะ รูปต่อไปค่ะเหมือนไหมคะ เหมือนไหมประโยคที่สองค่ะ อ่านประโยคที่สองค่ะ this is a ประโยค mountain ที่สอง this is a mountain this is a mountain เหมือนของคุณครูไหมคะ เหมือนไหมเราเหมือนกันไหมคะ เหมือน แต่ของหนูก็พอแปะแล้วเพราะมันมีว่าสีขาวด้วยค่ะเพราะเขาให้ช่องมันใหญ่เกินไป ช่องมันใหญ่เกินไปใช่ไหมคะอันนี้คุณครูไปลอกไม่ได้ลอกสติกเกอร์มาติดนะคะไปก๊อปปี้รูปมา แล้วก็มาวางนะคะมาวางบางคนบอกว่าเหมือนดินน้ำมันเลยบนภูเขานี่คืออะไรคะเหมือนกับว่าเป็นหิมะใช่ไหม เป็นหิมะ ไหม นะคะเพราะว่าเป็นหิมะ
รูปที่สามค่ะ this is a valley valley คือเป็นภูเขาสองฝั่งนะคะ แล้วก็มีร่องน้ำไหลผ่านเนี่ยนะคะ สุดท้ายคืออะไรคะ this is a hill รูปอะไรคะ เนินเขาสติ๊กเกอร์คืออย่างนี้นะคะ อีกอย่างนะคะนักเรียนสังเกตได้ว่ารอยต่อของภาพตัวเนี้ยมันจะบอกเราได้ รูปภาพที่ให้มากับรอยต่อตรงนี้นะคะ รูปภาพที่ให้มากับรอยต่อ รูปภาพที่ให้มากับรอยต่อ ที่มีมือ ก็ช่วยได้นะคะ ช่วยได้คราวนี้ตรงนี้ค่ะ เขาให้อ่านประโยคค่ะ ในหน้านั้นนะคะอ่านคำสั่งค่ะ look read look and make a รี tick ลูกแอนมี เครื่องหมายใส่เครื่องหมายถูก แล้วก็เครื่ O องหมาย R O R O คือเครื่องO แปลว่าหรือนะคะ เครื่องหมายถูกหรือเครื่องหมายผิด ข้อที่หนึ่งค่ะ ไปดูรูปภาพกันค่ะ มี14 รูป รูปที่หนึ่งคือรูปอะไรคะ ใครรู้ is hot on the mountain โอเชียน มาเชิญรูปที่สองค่ะ โอเชียน รูปที่สามค่ะ ocean valley รูปที่สี่ค่ะ hill hill นะคะ ประโยคที่หนึ่งบอกว่า it's hot on the mountain it's hot on the mountain ข้อที่หนึ่งรูปที่หนึ่งนะคะ มันร้อนไหมเนี่ย ไม่ร้อน ไม่ร้อนแต่เครื่องหมายผิด เพราะอะไรคะมีอะไรด้วย แล้วมันเป็น หิมะอยู่ หิมะ เพราะว่าเป็นภูเขาฟูจิต้องเย็น ใช่ ใช่ ค่ะรู้ได้ไงคะว่าเป็นภูเขาฟูจิ นี่รูปจริงใช่ไหม นี่รูปสัญลักษณ์ของเขาเลยนะคะ แล้วก็มีดอกอะไรคะ ดอกไม้ชื่อดอกอะไรคะ ดอกซากุระ ซากุระนะคะประโยคที่สองค่ะ this is the ocean I can swim there this is the ocean this is the ocean I can swim there นี่คือทะเลมันคือนี่คือท้องทะเลนะคะ นี่คือ ไปว่ายน้ำได้จริงไม่จริง จริงครับถูก ใส่เครื่องหมายอะไรคะ ถูกใส่เครื่องหมาย ถูกเห็นไหมแวบมาแล้ว ข้อที่สามค่ะ อ่านคำไหนได้บ้างคะ it's cold หนาว and snowy valley in the valley it's cold and snowy snow แปลว่าหิมะ snowy ก็คือ ไม่ มีอะไร ใช่ คะ ไม่ใช่ค่ะไม่มีหิมะ ใส่เครื่องหมายอะไรคะ ผิด ท้องฟ้า นะคะไม่มีหิมะฟ้าสว่างเลยเห็นไหมคะ ฟ้าใสเลย ข้อสุดท้ายค่ะ ในภาษาอังกฤษเนี่ยอาจจะไม่ต้องรู้ทุกคำแต่จะต้องมีคำบางคำที่ช่วยให้เราเติมประโยคได้ ข้อที่สี่ค่ะ I can see trees tree แปลว่าอะไรคะ ต้นไม้ ต้นไม้ and flower มีดอกไม้ดอก on อ the ยู่ hill อยู่บนหิว ใช่ไม่ใช่คะใช่หรือไม่ใช่ ถูก ถ้าใช่ก็ใส่เครื่องหมายถูก อ่านประโยคอีกครั้งหนึ่งค่ะ It's hot on the mountain is hot It's hot on the mountain This is the ocean This is the ocean I can swim there I can swim there สังเกตนะคะ This is ครูอ่านว่า the ocean This is the ocean This is the ocean นะคะ This is the ocean I can swim there นะคะ ข้อที่สามค่ะ It's cold and snowy cold and cold and snowy in the valley in the valley the It's valley cold and snowy in the valley สุดท้ายค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ I can see I can see trees and and flower on the hill นะคะ hill เห็นดอกไม้เห็นต้นไม้อยู่บนภูเขานะคะ เนินเขา และการบ้านวันนี้ อยู่ในหน้าที่ใบงานหน้าที่65กอไก่65กอไก่นะคะไปดูค่ะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า unscramble the words unscramble the words ก็คือให้นำตัวอักษรที่ให้มาจัดเรียงใหม่นะคะให้เป็นคำ write and number แล้วก็เขียนหมายเลข ลงมาในรูปด้วยนะคะเจอไหมคะเจอหนังสือแบบฝึกหัดหรือยัง เจอหน้าแล้ว หน้าที่65ค่ะลองเขียนดูค่ะ ง่ายมากนัทพัฒน์บอกง่ายมากครับผมเสร็จแล้ว หนูยังทำไม่ได้เพราะลืมเอาชีต ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ แต่ค่อยกลับไปทำที่บ้านตอนเย็นครับ ได้ครับลองดูก็ได้ค่ะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยให้ตัวอักษรมาเขาเรียนเป็นคำมาแล้วว่า HILL hill number 4และข้อที่สองนะคะรูปที่สองคืออะไรคะคำนี้ไม่รู้ลงมา valley
ไม่ได้บอกหมายเลขนะคะเขาไม่ได้บอกหมายเลขนะ ให้คำมาก่อนนักเรียนต้องเรียนคำให้ได้ก่อน แล้วค่อยใส่หมายเลขให้ตรง แล้ว กั ก็ บ ใส่ ภาพ หมายเลขให้ตรงกับภาพ นะคะ ข้อที่ 4 ใช้ไปแล้วนะคะ ข้อที่ 4 ใช้ไปแล้ว ข้อนี้ใช้ไปแล้ว hill นะคะ hill ใช้ไปแล้วนะคะ ก็จะเหลืออีก2ข้อ3ข้อนะคะ อีก3ข้อ เสร็จยังคะใครเขียนแล้ว เสร็จแล้วครับ รูปนี้ค่ะ รูปนี้นะ คุณครูขอเป็นรูปนี้นะคะ รูปนี้ใช้คำว่าอะไรคะ อันที่สองวอลเล่ spell volley มีตัวอะไรบ้างคะ L V A W L Y V A double L E Y number what number หมายเลขอะไรคะ หมายเลข3ที่ number volley หมายเลขอะไรคะ 1 2 3 4 three ที่ number 3 นะคะ number 3 the next one O A N E C ได้คำว่า ocean ocean spell ocean E A N C E O C E A N ocean what number 1 2 number one number 1 the last one spell the letter มีตัวอะไรบ้างคะสะกดที่กันมีตัวอะไรบ้าง M M O U เวลาเรียนจริงๆจะเป็นอะไรคะ I N mountain mountain อ่ะ M O U N T A I N M O U N T A I N mountain what is what Number number two. is the mountain number 2 number 2 yes number 2 is the mountain นี่นะคะ แล้วข้อต่อไป แล้วข้างล่าง ข้างล่างค่ะ อ่านคำถามค่ะ อ่านคำสั่งก่อนเลยค่ะ read and match Read and match what what Lucy's Lucy favorite picture Read favorite แปลว่าโปรดปราน ชอบ picture โปร คือ ด รูป ปราน ภาพ เราจะแปลจากหลังไปหน้านะคะ รูปภาพที่โปรดปรานของลิซ่าคือรูปอะไร รูปภาพที่โปรดปรานของลิซ่า ลิซ่าติดลิซ่านะคุณครูอะอ่านข่าวลิซ่าบ่อยรูปภาพที่ลูซี่ชอบมากที่สุดคือรูปอะไรนะคะรูปที่ 1 what can you see in picture 1 รูปที่ 1 เห็นอะไรบ้างคะ มีhill กับ hill กับ ocean ocean number 2 อันนี้รูปอะไรคะ tree tree มีอะไรอีก ดูไม่ออก mountain ดูไม่ออก เป็นเนินนะคะเป็นเนินเนี่ยคืออะไรคะเนี่ยตรงเนี้ย รู้สึกว่าจะเป็นภาพที่2เลย นะคะนั่นเองก็ต้องสังเกตนะคะ ทีนี้ภาษาอังกฤษจะเป็นแบบนี้แหละค่ะ นี่เป็นการเขียนภาพ มี ocean และมี tree ใช่ไหมคะ number 3 ข้อที่ 3 เห็นอะไรบ้างคะ tree กับข้าไม่เรียน tree and chameleon ไปอ่านประโยคค่ะเขาบรรยายภาพว่า there's a มี tree ต้นไม้อยู่บน a hill จากประโยคนี้ถ้าคุณครูไม่อ่านให้ฟังนักเรียนจะมีคำที่ช่วยในการหาคำตอบอยู่คำแรกคำที่อ่านออกไหม ที่ คะ จริงผมว่า คิดว่าน่าจะเป็น 2เพราะว่าเป็นอันที่ สองเพราะว่ามันมีต้นไม้ รูปนี้มี hill ไหมมี ที่จริง hill ผ ไหม มอ่านไปก่อน มี2 รูปรูปนี้เอาไหมคะรูปนี้มีต้นไม้ถูกไหมคะ ไม่เอา มีต้นไม้แต่ไม่มี hill เราก็ไม่เลือกสมมตินะคะที่สำคัญ ก็มี คือ โอเชียนด้วย ocean โอเชียนอยู่ข้างหลัง ocean ต้องอันที่สอง behind แปลว่ามีทะเลอยู่ข้างหลังนะคะ มีมหาสมุทรอยู่ข้างหลังคำตอบคือรูปไหนคะรูปไหน ข้ เอ่ อย 2 ที่สอง number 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 two รูปภาพก็จะกลายเป็น my favorite picture Lucy's favorite picture is number 2 number 2 นะคะคือรูปที่ 2 นะคะ เพราะมีอะไรคะ there's a tree on a hill I can see the ocean behind เห็นรูปภาพอยู่ข้างหลังนะคะรูปภาพนี้นะคะ จบแล้วค่ะแบบฝึกหัดวันนี้นะคะ กติกาเดิมสติ๊กเกอร์เหมือนเดิมนะคะสติ๊กเกอร์เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมจะหาตัวใหม่ๆมาให้อีกนะคะ Thank you very much for your attention Goodbye สวัสดีค่ะ
นิดบาย หมดเวลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ก็ตั้งใจนะคะ ลองดูว่าไปทำสื่อทำเกมเล่นของตัวเองนี่นะคะ เผื่อว่าจะพัฒนาทักษะได้อีกเยอะนะคะ ขอบใจทุกคนค่ะลูก